เวลาป้าป้อมไปเดินตลาดสดนะคะแผงที่ป้าป้อมต้องพุ่งไปก่อนเลยก็คือแผงขายเนื้อวัวค่ะเพราะมันมีอยู่ชิ้นส่วนหนึ่งที่ป้าป้อมต้องการและก็ไม่ได้หาง่ายๆนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอยากกินกระทันหันต้องโทรไปสั่งกันเลยค่ะเห็นแล้วอย่าตกใจนะคะเพราะว่าหน้าตาตอนนี้มันอาจจะดูน่าเกรงขามไปสักหน่อยหนึ่งแต่ทำออกมาแล้วรับรองทุกคนจะติดใจนี่เลยค่ะครัวชั้นสูงวันนี้จะสอนทำสตูลิ้นวัวค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสตูเนี่ยนะคะหมายถึงอาหารที่ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวจนนุ่มในวันนี้สตูลิ้นวัวของเราเนี่ยเป็นอาหารที่หน้าตามาจากฝากของฝรั่งตะวันตกแต่สูตรนี้เป็นสูตรที่คุณย่าทำให้เรากินมาตั้งแต่เด็กนะคะเอาล่ะค่ะเราก็มาจัดการกับตัวหลักก่อนมาป้อมต้มน้ำรอไว้นะคะนี่ดูหน้าตาซะก่อนมันอาจจะไม่งดงามมันอาจจะดูน่ากลัวนะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวส่วนนี้เราจะจัดการให้มันหายวับไปกับตาอย่างแรกเลยเราเอาลิ้นวัวทั้งลิ้นเนี่ยลงไปต้มก่อนแล้วเราก็จะดับกลิ่นคาวของเขาด้วยพริกไทยเม็ดค่ะจะเป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะเป็นพริกไทยเม็ดและใบกะวานค่ะเราใส่ลงไปเลยแล้วป้าป้อมก็อยากให้ลิ้นวัวมีความเค็มปะแล่มในตัวของมันด้วยและอีกอย่างหนึ่งน้ำที่เราใช้ต้มนี่นะคะเราจะเอาไปใช้ทำสตูด้วยซึ่งเราจะไม่เหลือทิ้งอะไรเลยค่ะแค่นี้เองสำหรับการเตรียมลิ้นวัวขั้นแรกนะคะระหว่างที่รอลิ้นวัวเซตตัวฟังดีๆนะป้าป้อมไม่ได้บอกว่ารอลิ้นวัวสุกแต่เรารอให้ลิ้นวัวเซตตัวเพื่อที่เราจะได้มาจัดการกับความขรุขระของเขาได้ระหว่างนี้นะคะเรามาเตรียมผักที่จะใส่กันเลยไหมคะอย่างแรกสีสันที่เป็นผักของป้าป้อมนะคะก็คือแครอทค่ะสำหรับลิ้นวัว1ลิ้นเนี่ยป้าป้อมก็จะใช้แครอทไม่เกิน1หัวค่ะเราก็ไม่ต้องหั่นให้มันยุ่งยากหรอกค่ะผ่าครึ่งลงไปแล้วเราก็หั่นขวางเลยให้หนานิดหนึ่งหั่นแครอทเสร็จแล้วนะคะเราก็แช่น้ำไว้ให้แครอทสะอาดด้วยแล้วก็สดด้วยค่ะคราวนี้เราก็จะมาจัดการกับถั่วแขกเนี่ยนะคะบางอันเนี่ยมีความแก่มันจะทำให้เส้นข้างๆเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวเราจะลอกแบบนี้ค่ะดูนะคะตัดลงไปไม่ต้องลึกมากถ้ามีเส้นแก่ๆมันจะลอกออกแบบนี้เลยค่ะและอีกข้างนึงก็ทำในฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเอาเส้นข้างออกแล้วป้าป้อมก็จะตัดลงน้ำให้มีความยาวประมาณแค่นี้ค่ะจะได้รับประทานไม่ลำบากเราทำต่อไปเรื่อยๆจนหมดค่ะต่อไปก็คือหอมหัวใหญ่นะคะเราปอกล้างแล้วเรามาหั่นผ่าเป็นเสี้ยวใหญ่ๆและผ่าครึ่งอีกทีให้เป็นแบบนี้ค่ะนอกจากหอมใหญ่นะคะป้าป้อมยังจะใช้กระเทียมจีนด้วยกระเทียมจีนก็แค่นี้ละค่ะประมาณสักแค่3กลีบก็พอกระเทียมเนี่ยเราสับหยาบๆก็พอค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราต้มสตูไปนานๆกระเทียมและหัวหอมก็แทบจะหายไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ป้าป้อมคิดว่าลิ้นของเราเซ็ตตัวแล้วค่ะมาดูกัน
นี่สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะลิ้นวัวที่เซ็ตตัวแล้วป้าป้อมย้ายมาที่เขียงเลยนะคะสิ่งที่เราต้องการเอาออกก็คือหนังสักๆพวกนี้ละค่ะทำอย่างนี้นะคะไม่ต้องสวยงามใดๆเลยเห็นไหมคะพอแล่ออกมาเราก็จะเห็นเนื้อของลิ้นวัวที่สวยงามแบบนี้ค่ะส่วนเปลือกของลิ้นเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเราต้มนานเนี่ยเขาจะสามารถลอกออกด้วยมือเลยแต่ว่าสำหรับป้าป้อมป้าป้อมจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเมื่อลอกด้วยมือแล้วเปลือกมันหลุดไปก็จริงแต่ในบางส่วนของความเป็นปุ่มๆยังจะคงอยู่ค่ะดังนั้นป้าป้อมขอใช้มีดหั่นออกเพื่อให้มันเกลี้ยงจริงๆค่ะป้าป้อมไม่ได้เอาสวยงามนะคะป้าป้อมต้องการให้เปลือกมันออกหมดแบบนี้ค่ะใครที่ไม่กินเนื้อวัวจะใช้ลิ้นหมูก็ได้นะคะลิ้นหมูเนี่ยจะเป็นลิ้นที่เล็กกว่าลิ้นวัวเยอะมากและใช้เวลาในการเคี่ยวน้อยกว่าค่ะลิ้นวัวเนี่ยนะคะทำไมคนถึงนิยมเอามารับประทานก็เพราะว่าลิ้นวัวเป็นหนึ่งในอวัยวะที่ค่อนข้างจะใช้งานในการกินหญ้าอยู่สม่ำเสมอดังนั้นลิ้นก็จะมีการสร้างกล้ามเนื้อทำให้เนื้อของลิ้นเนี่ยมันเด้งๆค่ะเราหั่นตามขวางเอียงเล็กน้อยส่วนนี้เราเรียกว่าปลายลิ้นค่ะเห็นไหมคะที่ป้าป้อมต้มน่ะป้าป้อมไม่ได้ต้มให้สุกป้าป้อมต้มให้เขาเซตตัวหรือจับตัวแข็งพอที่จะลอกหนังได้ป้าป้อมไม่อยากต้มให้สุกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเคี่ยวกับน้ำซอสจะอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะช่วงนี้นะคะจากปลายลิ้นจะเริ่มเข้าสู่โคนลิ้นเห็นไหมคะส่วนที่มีโคนลิ้นจะไม่เรียบร้อยเหมือนปลายลิ้นแล้วโดยส่วนตัวนะคะป้าป้อมจะชอบโคนลิ้นมากกว่าเพราะว่าส่วนของโคนลิ้นเห็นไหมคะมันจะมีของส่วนของไขมันและมีเอ็นเล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะพอเคี่ยวได้ที่แล้วเขาจะอร่อยมากอันนี้ไขมันที่ไม่สวยงามก็ตัดออกนะคะพอเริ่มถึงโคนลิ้นที่มีความกว้างมากขึ้นใครรำคาญหั่นครึ่งตามยาวก็ได้ค่ะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเราแบ่งโคนลิ้นออกเป็นชิ้นเล็กหน่อยเราจะได้เคี่ยวได้ง่ายขึ้นค่ะส่วนที่ยากที่สุดของสตูลิ้นวัวก็มีแค่นี้แหละค่ะคือการที่เราต้มลิ้นแล้วนำมาลอกเปลือกออกแล้วทำเป็นชิ้นๆแบบนี้หลังจากนี้ยิ่งไม่มีอะไรยากใหญ่เลยเพียงแค่ต้องใช้เวลาต้มให้เขาเปื่อยเท่านั้นเองค่ะเรามาลงมือรวมตัวสตูกันเลยค่ะป้าป้อมเริ่มจากการใช้เนยนะคะวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้หม้อเหล็กหล่อเพราะว่าการต้มสตูเนี่ยนะคะมันใช้เวลาหม้อเหล็กหล่อจะเก็บความร้อนได้ค่อนข้างดีและอุณหภูมิไม่ตกนะคะอีกทั้งใครมีเตาอบนะพอเดือดจากตรงนี้เอาใส่เตาอบไปเลยค่ะป้าป้อมใส่เนยไปสักประมาณ2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะเมื่อเนยเริ่มละลายนะคะสิ่งที่ป้าป้อมจะใส่ต่อไปก็คือซอสมะเขือเทศเข้มข้นคำว่าซอสมะเขือเทศเข้มข้นหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า tomato paste เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นมีรสเค็มมากกว่าเปรี้ยวมากกว่าหวานเรียกว่าหวานไม่มีเลยดีกว่าค่ะป้าป้อมใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปประมาณ4 ช้อนโต๊ะลงไปผัดกับเนยไฟไม่ต้องแรงมากนะคะขั้นตอนนี้ข้ามไม่ได้ค่ะต้องผัดให้ซอสมะเขือเทศเข้มข้นเขาแตกตัวและหมดกลิ่นที่บรรจุกระป๋องมาซอสมะเขือเทศเข้มข้นหรือ Tomato Paste เนี่ยนะคะเราจะหาได้ในรูปของกระป๋องง่ายที่สุดค่ะพอผัดจนน้ำมันขึ้นเงาสีแดงแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะป้าป้อมใส่ลงไปสักประมาณ2 ช้อนโต๊ะก่อนตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้สตูของเราเข้มข้นใครชอบมากขึ้นเพิ่มได้หรือไปเติมทีหลังได้
ที่ใส่แป้งสาลีลงไปตอนนี้เพราะว่าแป้งสาลีที่เจอกับไขมันจะไม่เป็นลูกค่ะวันนี้ป้าป้อมเตรียมน้ำสต๊อกเนื้อไว้เพราะน้ำที่ต้มลิ้นเนี่ยต้มไม่นานพอที่จะเข้มข้นแต่เราก็จะใช้นะคะน้ำสต๊อกเนื้อเนี่ยหาซื้อได้ในรูปของบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องหรือเป็นถุงค่ะป้าป้อมใส่ลงไปประมาณ250ซีซีค่ะหรือประมาณ1ถ้วยตวงเท่านั้นเองเพราะว่าน้ำสต๊อกเนื้อที่ขายเนี่ยรสชาติค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะป้าป้อมบอกตรงๆเลยว่าป้าป้อมพลาดไปจุดหนึ่งค่ะนั่นคือป้าป้อมลืมผัดหัวหอมกับกระเทียมแต่ไม่เป็นไรนะคะโดยวิธีนี้ป้าป้อมทำได้ค่ะป้าป้อมใช้เนยประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งและป้าป้อมก็เอามาตั้งเตาผัดค่ะจริงๆแล้วถ้าขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะเนยใส่กระทะผัดหอมกระเทียมก่อนแล้วก็ใส่โทเมโต้เพสต์แล้วก็ใส่แป้งแล้วถึงใส่น้ำสต๊อกค่ะพอเนยเริ่มละลายนะคะป้าป้อมก็จะใส่หัวหอมใหญ่กับกระเทียมที่เตรียมไว้ผัดก่อนเราผัดนะคะให้หัวหอมกับกระเทียมพอสลดเท่านั้นก็พอค่ะหรือเอาง่ายๆนะคะแค่พอกลิ่นหอมกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมเนี่ยก็ใช้ได้แล้วค่ะคือตอนนี้ป้าป้อมว่ามันหอมแล้วนะแล้วป้าป้อมก็จะใส่รวมลงไปในนี้ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นขั้นตอนแรกนะคะแต่เนื่องจากว่าคนแก่หลงลืมนะคะอย่าถือสาแต่ป้าป้อมบอกแล้วการทำอาหารไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเคร่งเครียดกับมันเราแก้ไขได้เสมอจากนั้นป้าป้อมก็จะใส่น้ำที่เราต้มลิ้นไว้ลงไปใส่ลงไปประมาณ5ถ้วยก่อนนะคะดูว่าเดี๋ยวมันจะคลุมลิ้นของเราไหมป้าป้อมเริ่มได้ยินเสียงเดือดแล้วนะคะป้าป้อมก็จะค่อยๆใส่ลิ้นที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปก่อนเลยค่ะคราวนี้นะคะป้าป้อมจะเริ่มปรุงรสคร่าวๆโดยการใส่ซอสปรุงรสป้าป้อมลองใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนแล้วหลังจากนั้นมันมีอีกซอสหนึ่งซึ่งคนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยแต่มันจะมีกลิ่นรสที่ให้มีความเป็นฝรั่งค่ะนั่นก็คือซอสเปรี้ยวหรือ Worcestershire Sauce ซึ่งไม่ใช่เปรี้ยวเฉยๆนะคะแต่จะเป็นเปรี้ยวที่มีเครื่องเทศอยู่ในนั้นด้วยดมกลิ่นก็รู้แล้วค่ะป้าป้อมใส่ไปประมาณ3/4 ช้อนโต๊ะค่ะหรือถ้าใครชอบกลิ่นเติมให้อีกหน่อยก็ได้อันนี้จะมีความอมเปรี้ยวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโทเมโต้ซอสก็มีอยู่บ้างในความเปรี้ยวแต่ไม่ได้มากเท่ากับตัวนี้ค่ะหลังจากนั้นป้าป้อมก็จะใส่พริกไทยป่นต่อไปนะคะความหวานเนี่ยป้าป้อมไม่ได้ต้องการให้สตูหม้อนี้หวานแต่ป้าป้อมต้องการให้สตูหม้อนี้มีตัวที่ไปเชื่อมความเค็มและความเปรี้ยวซึ่งเราอาจจะใช้น้ำตาลทรายหรือเราจะใช้ซอสมะเขือเทศที่เป็นโทเมโต้เคชัพได้เราใส่ลงไปค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วป้าป้อมถึงจะใส่ผักอย่าลืมว่าเรามีทั้งแครอทและถั่วแขกซึ่งจะให้รสหวานธรรมชาติในสตูหม้อนี้เพิ่มขึ้นอีกค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมต้องการกลิ่นหอมๆป้าป้อมก็เอาใบกะวานที่เราใช้ต้มลิ้นเมื่อกี้เนี้ยใส่ตามลงไปด้วยเป็นกลิ่นรสแบบไทยๆง่ายๆแต่ถ้าอยากให้ออกฝรั่งนะคะอาจจะใช้โรสแมรี่ซึ่งเข้ากันดีได้กับเนื้อวัวหรือใบไทม์ลงไปด้วยก็ได้ค่ะพอเดือดจัดแล้วลดไฟอ่อนให้ได้ความเดือดประมาณนี้ค่ะแล้วก็ปิดฝาแง้มๆเคี่ยวต่อไปค่ะเมื่อเคี่ยวได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะกลิ่นหอมฉุยเลยถึงจะยังไม่ได้ที่แต่ตอนนี้ป้าป้อมจะใส่ผักแล้วค่ะผักที่เราเตรียมไว้ก็คือแครอทกับถั่วแขกนั่นเองค่ะจำได้ไหมคะตอนแรกที่ป้าป้อมบอกว่าการใส่แป้งสาลีใส่ไปพอประมาณก่อนแต่ตอนนี้สำหรับป้าป้อมเนี่ยป้าป้อมเห็นว่ายังเข้มข้นไม่พอการเข้มข้นไม่พอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะ เราทำได้โดยการผสมแป้งสาลีเพิ่ม ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ แต่อย่าใส่แป้งผงลงไปนะคะ น้ำสต๊อกที่ร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้แป้งเป็นก้อน การผสมแป้งสาลีต้องผสมกับไขมัน หรือผสมกับน้ำเย็นข้างนอกก่อนค่ะป้าป้อมใช้น้ำอุณหภูมิธรรมดาลงไปคนให้แตกตัวนะคะ แล้วไม่เป็นเม็ด คนจนแน่ใจว่าแป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วค่อยๆใส่ลงไป แล้วคนให้แตก เพราะว่าถ้าใส่เป็นก้อนใหญ่เลยเนี่ยแป้งจะสุกเป็นก้อนเวลารับประทานรับรองเราเจอแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะพอใส่ลงไปแล้วน้ำของสตูก็จะข้นขึ้น อยากได้ข้นแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นค่ะ แต่สิ่งที่ป้าป้อมแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ อย่าชิมตั้งแต่แรกเพราะว่าความเปรี้ยวความเค็มของซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยมันยังไม่ลงตัวค่ะมันจะลงตัวก็ต่อเมื่อรสหวานของซอสมะเขือเทศแคชชัพที่เราใส่ลงไปรวมถึงเนื้อรวมถึงผักมันออกรสมาก่อนถึงจะชิมสังเกตไหมคะว่าป้าป้อมยังไม่ชิมป้าป้อมจะไว้ชิมตอนสุดท้ายและปรุงอีกทีหนึ่งค่ะใครที่ชอบลิ้นเปื่อยมากๆนะคะช่วงก่อนที่จะใส่ผักเคี่ยวไปเลยเป็นชั่วโมงก็ยังได้เพราะว่าใส่ผักเนี่ยเราก็จะเคี่ยวพอให้ผักออกรสแล้วก็นิ่มลงค่ะส่วนเมื่อกี้ที่ป้าป้อมใส่แป้งเข้าไปอยากได้ความข้นเท่าไหร่เรากำหนดได้เองนะคะเราจะเอาไปราดข้าวหรือเราจะเอาไปจิ้มขนมปังความข้นอยู่ที่เราค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากกินเปล่าๆสามารถใส่มันฝรั่งลงไปได้มันฝรั่งก็ใส่ไปตอนนี้ละค่ะพร้อมกับผักอีก2อย่างมันฝรั่งก็จะเป็นตัวช่วยให้น้ำของสตูข้นขึ้นได้ด้วยค่ะลดไฟนะคะเคี่ยวต่อไปจนผักสุกและลิ้นนุ่มกว่านี้ค่ะเราตุ๋นมาสักพักหนึ่งนะคะไหนมาดูซิเป็นยังไงกันบ้างน่ากินผักสุกพอดีแล้วป้าป้อมลองเช็คนิดนึงว่าลิ้นของเราเป็นยังไงดูนี่ค่ะเช็คว่าเนื้อนิ่มหรือยังเอาซ่อมจิ้มไปเบาๆโดยไม่ต้องกดไม่ต้องออกแรงเห็นไหมคะนุ่มนวลมากแต่ยังทรงตัวอยู่นะคะอันนี้ป้าป้อมว่าอร่อยเลยและเราจะมาชิมกันเมื่อเคี่ยวนานขนาดนี้แล้วป้าป้อมว่ารสชาติของทุกสิ่งอย่างเนี่ยเขาจะออกมาเต็มที่แล้วน่าจะอร่อยขอเพิ่มนิดเดียวตอนจบของเราก็คือเติมเกลือค่ะอร่อยเข้มข้นถูกใจป้าป้อมเลยค่ะเรามาลองชิมกันดูว่าสตูลิ้นวัวของเราจะนุ่มนวลขนาดไหนอร่อยมากๆเราเคี่ยวได้ที่เนี่ยเนื้อจะฉ่ำไปด้วยน้ำซอสแต่ไม่นุ่มเละอร่อยกำลังดีไปลองทำกันดูนะคะเชื่อว่าเป็นอาหารที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ